แต่ก็อาจมีการร่วงหล่น 8. การใช้งานท่อส่งเมล็ดข้าว 1. ยกท่อส่งเมล็ดข้าวขึ้นให้สุดโดยใช้สวิตช์ควบคุมขึ้นลง 2. หมุนท่อส่งเมล็ดข้าวไปยังตำแหน่งที่ต้องการโดยใช้สวิตช์ควบคุมซ้ายขวา 3. ปรับความสูงให้เหมาะสมกับการใช้งาน 4. เร่งรอบเครื่องยนต์ให้อยู่ในตำแหน่งขีดสีฟ้า 5. ขึ้นคลัตช์ส่งเมล็ดข้าวเพื่อส่งเมล็ดข้าวออก การเก็บท่อส่งเมล็ดข้าว 1. ลดรอบเครื่องยนต์ให้อยู่ในรอบเดินเบา 2. ปลดคลัตช์ส่งเมล็ดข้าว 3. ทำการเก็บท่อส่งเมล็ดข้าวเข้าตำแหน่งเดิม ข้อสำคัญในส่วนของฐานวางท่อส่งเมล็ดข้าวจะมีสายคล้องท่อไว้ใช้สำหรับการขนย้ายรถเพื่อป้องกันท่อส่งเมล็ดข้าวหลุดจากฐานระหว่างการขนย้ายรถ 9. การเปิดแผ่นสกรูลำเลียงแนวนอน 1 และ 2 เพื่อระบายข้าวที่ติดค้างอยู่ในสกรูทำได้โดยคลายโบ๊ทยึดแผ่นติดสกรูลำเลียงแนวนอน 1 และ 2 จำนวน 4 ตัวออก 3. การขึ้นลงจากรถเทรลเลอร์ ลักษณะของสะพานหรือบันได 1. สะพานหรือบันไดจะต้องมีความยาวเป็น 4 เท่าของความสูงรถเทรลเลอร์ 2. สะพานหรือบันไดมีขนาดกว้าง 55 เซนติเมตรรองรับน้ำหนักอย่างน้อย 3,550 กิโลกรัมขึ้นไป การขับเดินหน้าขึ้นรถเทรลเลอร์ 1. เปิดสวิตช์กุญแจบีบแตร2 ครั้งเป็นสัญญาณเตือน 2. สตาร์ทเครื่องยนต์ 3. ยกชุดหัวเกี่ยวขึ้นไม่ให้หัวเกี่ยวถูกับพื้น 4. เลื่อนคันเกียร์รองมาที่ตำแหน่ง L 5. เร่งเครื่องที่ 2,000 รอบ 6. เลื่อนคันเกียร์หลักมาที่ตำแหน่งเดินหน้าใช้ความเร็วที่เหมาะสม 7. เมื่อรถเกี่ยวเคลื่อนตัวขึ้นมาในตำแหน่งกลางสะพานให้วางหัวเกี่ยวลงเล็กน้อยเพื่อถ่วงน้ำหนักไว้ด้านหน้าตัวรถ 8. เมื่อรถเกี่ยวทิ้งตัวลงให้รีบยกหัวเกี่ยวขึ้นเพื่อถ่วงน้ำหนักตัวรถเกี่ยว 9. เมื่อได้ตำแหน่งหยุดรถให้วางหัวเกี่ยวลงกับพื้น 10. เบาเครื่องยนต์และเลื่อนคันเร่งมาที่ตำแหน่งเต่า 11. ใช้เท้าเหยียบแป้นเบรกไปจนสุดใช้มือดึงคันโยกมาล็อกที่เหยียบเบรก 12. ดับเครื่องยนต์ ข้อสำคัญห้ามเลื่อนคันเกียร์หลักมาที่ตำแหน่งว่างโดยเด็ดขาดมิฉะนั้นจะทำให้รถไหลลงจากรถเทรลเลอร์และเกิดอันตรายได้ ข้อสำคัญห้ามบิดเลี้ยวเมื่อรถเกี่ยวอยู่บนสะพานโดยเด็ดขาดการขับเคลื่อนลงจากรถเทรลเลอร์ 1. เปิดสวิตช์กุญแจและบีบแตร2 ครั้งเป็นสัญญาณเตือน 2. สตาร์ทเครื่องยนต์ 3. ยกชุดหัวเกี่ยวขึ้นไม่ให้หัวเกี่ยวถูกับพื้น 4. โยกคันเกียร์รองมาที่ตำแหน่งมาตรฐาน L 5. เร่งเครื่องที่ 2,000 รอบต่อนาที 6. โยกคันเกียร์หลักมาที่ตำแหน่งถอยหลังจะมีเสียงสัญญาณดังเตือนขณะทำการถอยหลัง 7. เมื่อรถเกี่ยวเคลื่อนตัวมาในตำแหน่งจะลงสะพานให้วางหัวเกี่ยวลงเพื่อป้องกันไม่ให้รถเกี่ยวกระดกแรงเวลาลงรถเทรลเลอร์ 8. ยกหัวเกี่ยวขึ้นเมื่อรถเกี่ยวอยู่บนสะพาน 9. ขับลงมาที่พื้นช้าๆอย่างปลอดภัย 4. ขั้นตอนการปรับตะแกรง 1. เปิดฝาครอบด้านข้างโดยถอดโบ๊ทยึดออก2 ตัวจากนั้นดึงฝาปิดออก 2. ถอดโบ๊ทยึดแผ่นปรับตั้งออกทำการปรับตามตำแหน่งที่ต้องการตามสภาพข้าว 3. ล็อกโบ๊ทยึดกลับและปิดฝาครอบ 5. การขึ้นลงคันนาจะต้องใช้รอบเครื่องยนต์ไม่ต่ำกว่า 2,000 รอบต่อนาทีที่เกียร์ต่
ซึ่งมี2 กรณีดังนี้ 1. กรณีคันนาต่ำสามารถเดินหน้าขึ้นคันนาได้ 2. กรณีคันนาสูงจะต้องใช้บันไดพาดที่60 องศาหรือถ้าสูงมากให้ใช้จอบขุดทำมุม45 องศาก่อน 6. การใช้งานหลังคาสามารถปรับได้4 ระดับดังรูป 7. การเปิดขอบคันนามีขั้นตอนดังนี้ 1. ดูทิศทางในการเกี่ยวโดยในกรณีคันนาต่ำให้เกี่ยวทวนเข็มนาฬิกาและในกรณีคันนาสูงให้เกี่ยวตามเข็มนาฬิกา 2. การเปิดเกี่ยวรอบแรกถึงบริเวณหัวงานให้เกี่ยวดังนี้เมื่อเกี่ยวถึงหัวคันนาให้ลดความเร็วลงเพื่อจะยกหัวเกี่ยวขึ้นหลังจากนั้นให้ถอยหลังประมาณ4 เมตรและเริ่มปาดมุมครั้งที่ 1จากนั้นปาดมุมครั้งที่ 2แล้วจึงถอยหลังประมาณ4 เมตรและเดินหน้าเพื่อหมุนตัวรถเพื่อเปิดขอบคันนาต่อไปข้อสำคัญเวลาถอยหลังให้ระวังอย่าให้เหยียบข้าว 8. การเกี่ยวเบื้องต้นมีขั้นตอนดังนี้ 1. ตรวจเช็คความเรียบร้อยของเกียร์ก่อน 2. สตาร์ทเครื่องยนต์ 3. เร่งเครื่องให้ได้รอบที่ 1,000 ถึง 1,500 รอบต่อนาที 4. เปิดคลัตช์ตู้นวดและคลัตช์หัวเกี่ยว 5. เร่งรอบเครื่องยนต์ให้อยู่ในตำแหน่งขีดสีฟ้า 6. วางหัวเกี่ยวลงให้ขนานกับพื้นที่ความสูง20 เซนติเมตร 7. ปรับชุดล้อโน้มให้อยู่ระดับคอรวงโดยอย่าให้ต่ำเกินไปเพราะจะตัดรวงข้าวทิ้ง 8. โยกคันเกียร์รองมาที่ตำแหน่งมาตรฐาน L 9. เมื่อเกี่ยวรอบที่ 2 ถึง 3 จะสามารถปรับเกียร์รองไปที่ตำแหน่ง H ได้ 9. การเลี้ยว 45 องศามีขั้นตอนดังนี้ 1. ให้เกี่ยวเลยแนวข้าวประมาณ 1 เมตรแล้วยกหัวเกี่ยวขึ้น 2. เมื่อรถเกี่ยวเลยแนวข้าวประมาณ 2 เมตรหรือคนขับตรงกับแนวข้าวให้ผละเลี้ยว 45 องศาไปในแนวที่ต้องการ 3. หลังจากนั้นให้ถอยหลังพร้อมกับผละเลี้ยวขวาแล้วตั้งแนวให้ตรง 10. การเกี่ยวข้าวล้มมีขั้นตอนดังนี้ 1. โยกคันเกียร์รองมาที่ตำแหน่งมาตรฐาน L 2. เร่งเครื่องให้อยู่ในตำแหน่งขีดสีฟ้า 3. ให้เกี่ยวตามไปในแนวที่ข้าวล้ม 4. รักษาระดับของหัวเกี่ยวระวังอย่าให้ชุดล้อโน้มเกี่ยวดินเข้ามาด้วย ข้อสำคัญกรณีข้าวล้มแช่น้ำต้องให้ใบมีดอยู่เหนือผิวน้ำประมาณ5 เซนติเมตร 11. การใช้งานเกียร์ HST กรณีรถติดลมห้ามผลักคันเกียร์ค้างไว้เกิน10 วินาทีซึ่งอาจทำให้ HST เสียหายได้การดูแลและบำรุงรักษาการจอดรถเกี่ยวนวดข้าวต้องจอดในพื้นดินแข็งเรียบไม่ลาดเอียงทำการล็อกเบรกและดับเครื่องยนต์การทำความสะอาดเครื่องยนต์มีขั้นตอนดังนี้ 1. ทำความสะอาดตาข่ายกันฝุ่นด้านนอกด้วยการใช้ผ้าแห้งเช็ดในการทำความสะอาด 2. เปิดฝาครอบเครื่องยนต์และทำความสะอาดแผงหม้อน้ำแผ่นครีบระบายความร้อนหม้อน้ำครีบระบายความร้อนน้ำมันไฮโดรลิกด้วยแปรงปัดฝุ่นและใช้ลมเป่าโดยในขณะที่ทำความสะอาดครีบระวังอย่าให้ครีบเปลี่ยนแปลงรูปทรงเพราะอาจทำให้เครื่องยนต์โอเวอร์ฮีทในขณะทำงาน 3. ท
ทำความสะอาดชุดไส้กรองอากาศของเครื่องยนต์โดยเปิดฝาหม้อกรองอากาศออกแล้วดึงไส้กรองอากาศชั้นนอกออกมาใช้ลมเป่าฝุ่นที่ติดอยู่กับไส้กรองออกแล้วทำความสะอาดกรองแก้วโดยการถอดมาเทเศษผงฝุ่นทิ้งทำความสะอาดด้วยผ้าแห้งข้อสำคัญห้ามถอดไส้กรองชั้นในออกมาทำความสะอาดแต่ให้ตรวจเช็คการยึดของไส้กรองชั้นในให้แน่นเพื่อป้องกันฝุ่นเข้าไปในเครื่องข้อสำคัญจากนั้นให้ตรวจเช็คตำแหน่งเซ็นเซอร์ให้มาร์กสีแดงหายไป 4. วิธีเปิดปิดถังบรรจุเมล็ดข้าวเพื่อทำความสะอาดก่อนที่จะทำการเปิดถังบรรจุเมล็ดข้าวควรทำการเปิดฝาครอบด้านท้ายก่อนมิฉะนั้นระหว่างการเปิดจะทำให้ฝาครอบด้านท้ายเสียหายได้ 1. เปิดฝาครอบที่อยู่ด้านข้างของถังบรรจุเมล็ดข้าว 2. ปลดสายพานที่ยึดระหว่างมูเล่ถังบรรจุเมล็ดข้าวและเครื่องยนต์ออก 3. ปลดสลักล็อกถังบรรจุเมล็ดข้าว 4. ดึงคันปลดล็อกค้างไว้และดึงถังบรรจุเมล็ดข้าวออกเพื่อทำความสะอาดการปิดชุดถังบรรจุเมล็ดข้าว 1. ผลักถังบรรจุเมล็ดข้าวเข้าหาตัวรถ 2. ใส่สลักล็อกถังบรรจุเมล็ดข้าว 3. คล้องสายพานเข้าที่มูเล่ถังบรรจุเมล็ดข้าว 4. นำฝาครอบด้านข้างถังมาติดไว้ที่เดิมข้อควรระวังก่อนที่จะทำการเปิดถังบรรจุเมล็ดข้าวควรถ่ายข้าวออกให้หมดก่อนมิฉะนั้นน้ำหนักของเมล็ดข้าวจะทำให้ถังบรรจุเมล็ดข้าวห้อยตัวลงการเปิดปิดจะยากมาก 2. การทำความสะอาดชุดหัวเกี่ยวมีขั้นตอนดังนี้ 1. ทำความสะอาดชุดล้อโน้มดึงเศษฟางที่ติดอยู่ออกจากล้อโน้มและหยอดน้ำมันหล่อลื่นในส่วนที่เป็นจุดหมุนต่างๆของชุดล้อโน้ม 2. ทำความสะอาดพัดลมระบายฝุ่นโดยถอดโบว์ยึดห้องพัดลมออกยกห้องพัดลมขึ้นแล้วใช้ขาค้ำแล้วจึงทำความสะอาดชุดพัดลม 3. ทำความสะอาดคอลำเลียงโดยเปิดฝาครอบคอลำเลียงตัวบนด้วยการถอดน็อตล็อกและเปิดฝาออกทำความสะอาดชุดเฟืองขับและท่อลำเลียง 4. ทำความสะอาดชุดใบมีดและเพลาลำเลียงมีขั้นตอนดังนี้ 1. สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วยกหัวเกี่ยวและชุดล้อโน้มขึ้นสูงสุด 2. ดับเครื่องยนต์ 3. ป้องกันอันตรายจากการเข้าไปปฏิบัติงานโดยใช้มือเข้าไปแล้วถอดหมุดออกมาติดตั้งแผ่นล็อกให้แน่นแล้วใส่หมุดกลับไปตำแหน่งเดิม 4. ตรวจเช็คชุดใบมีด 5. ตรวจเช็คโบว์ในตำแหน่งฝาปิดเพลาลำเลียงเพื่อป้องกันการคลายตัวของโบว์ 3. การทำความสะอาดชุดขับเคลื่อนมีขั้นตอนดังนี้ 1. ทำความสะอาดชุดห้องเกียร์โดยการดึงเศษฟางและดินที่ติดอยู่บริเวณห้องเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกสายพานขับเคลื่อนและบริเวณถังน้ำมันไฮดรอลิกออก 2. ทำความสะอาดล้อตีนตะขาบและลูกกลิ้งโดยการดึงเศษฟางและดินที่ติดอยู่ออก 4. การทำความสะอาดชุดตู้นวดมีขั้นตอนดังนี้ 1. เปิดฝาครอบสายพานสีส้มออก 2. ทำความสะอาดโดยดึงเศษฟางและดินที่ติดอยู่บริเวณมูเล่และสายพานออก 3. เปิดฝาครอบสีขาวด้านข้างของตู้นวดออก 4. ทำความสะอาดตะแกรงนวดและตะแกรงคัดแยกโดยการดึงเศษฟางและดินที่ติดอยู่ออกทั้งสองหัวข้อ 5. ทำความสะอาดตะแกรงคัดแยก 6. ทำความสะอาดสกรูลำเลียงแนวนอนโดยเปิดฝาปิดสกรูลำเลียงแนวนอนด้านล่างออกด้วยการถอดคลายน็อตฝาปิดสกรูออก 7. ดึงเศษฟางและดินที่ติดอยู่ออก 5. การหยอดน้ำมันจุดต่างๆมีวิธีดังนี้ การหยอดน้ำมันบริเวณชุดใบมีด 1. ยกหัวเกี่ยวขึ้นในระดับที่ขนานกับพื้นและชุดล้อโน้มอยู่ในตำแหน่งบนสุด
2. ดับเครื่องยนต์และทำการล็อกเบรก 3. ล็อกหัวเกี่ยว